สวัสดีครับอยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับเรื่องตัวฟังก์ชัน Memory Recall ในกล้องตัว Alpha 7 Mark IV ที่ผมเคยทำโพสต์หรือทำคลิปพูดถึงไปนะครับเรื่องของ Memory Recall คือการที่ว่าเราตั้งค่าหนึ่งไว้นะครับให้กล้องมันจดจำตัวค่านี้ไว้แล้วก็เวลาเราจะใช้งานค่านี้นะครับเราก็กดปุ่มที่เราคัสตอมไว้ให้มันเซตค่าทั้งหมดกลับมาที่ตัวค่านี้เพื่อให้เราใช้งานได้นะครับเมื่อเราปล่อยปุ่มมันก็จะกลับไปค่าปัจจุบันที่เราตั้งค่าไว้นะครับอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างคือผมถ่ายนกเนาะถ้าเกิดการเซตค่าปกติผมจะเซตเผื่อสำหรับนกบินนะครับอย่างเช่น Shutter Speed ผมจะเซตที่ 3,200 หรือ 5,000 นะแต่เมื่อเราเจอนกเกาะหรือนกนิ่งๆซึ่งเรามั่นใจว่าตรงเนี้ยเราไม่ต้องใช้สปีดสูงก็ได้เราใช้สปีดน้อยลงมาหน่อยก็ได้เพื่ออะไรนะครับเพื่อเป็นการปรับลดค่าตัว ISO ไม่ให้มันเยอะจนเกินไปถ้าเกิดว่าค่า ISO มันเยอะเกินไปนะครับมันจะทำให้ภาพเกิดสัญญาณรบกวนหรือว่าเกิด noise นั่นเองดังนั้นเราอยากให้ภาพเนี่ยใสแล้วก็เคลียร์มากที่สุดดังนั้นเราจะปรับลด shutter speed ลงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้โหมด M เราปรับไปปรับมาอะไรเงี้ยมันได้นะครับเราปรับได้เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยจาก 5,000 ปรับลงมาเหลือ1:20 1:50มันหมุนหลายทีมันเสียเวลามันใช้เวลาประมาณนึงอาจจะเสียจังหวะได้หรือบางคนอาจจะขี้เกียจเหมือนผมแรกๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวปุ๊บคัสตอมไว้ปุ๊บค่าทั้งหมดจะเซตกลับมาเลย Shutter Speed ก็ได้นะครับรูรับแสงได้วัดแสงได้นะครับการโฟกัสใช้แบบไหนอันเนี้ยได้ Continue หรือว่าเป็น Single Shot ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันปรับอะไรหลายอย่างได้ให้เรากำหนดค่าไว้เองได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปอธิบายว่าไอ้เจ้าตัว Memory Recall เนี่ยครับมันตั้งค่าแบบไหนยังไงบ้างแล้วก็ผมตั้งค่ายังไงนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันก็ต้องบอกว่าตัว Memory Recall ครับมันทำให้การถ่ายรูปหรือว่าการทำงานมันเร็วขึ้นเยอะมากๆนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนผมใช้เจ้าตัว Alpha 7 Mark IV ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราตั้งค่ายังไงอันดับแรกเปิดกล้องขึ้นมาก่อนนะครับผมไปที่ภาพนิ่งเนาะสมมติว่าดูว่าภาพนิ่งตอนนี้นะครับผมเซตไว้ที่3,200 f4 ลักษณะประมาณนี้ผมเซตแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเซตรีคอร์ไว้แล้วผมกดปุ่มรีคอร์เป็นปุ่มนี้ AF on สมมุตินะครับกดปุ๊บเห็นค่าต่างๆไหมครับมันเปลี่ยนกลับทันทีเลยเห็นไหมครับมันเหลือ1:50แล้วก็ F ก็ไปกว้างที่ผมตั้งไว้อันนี้คือ Memory Recall ลองดูนะสมมติเราตั้งไว้ถ่ายนกบินที่ 5,000 นะครับถ่ายนกบินที่ 5,000 เนาะเราจะปรับกลับมันก็ต้องหมุนหลายทีเหมือนกันเห็นไหมครับหมุนกว่าจะกลับมาใช่ไหมสมมติ 5,000 นะจาก 5,000 เหมือนเดิมนะครับจาก 5,000 ISO อะไรต่อแล้ววิ่งไปสูงมากกดปึ้งเดียวเห็นไหมครับกลับมาได้เลยนะตัวนี้1:50หรือผมเซตอีกปุ่มไว้เป็น1:100กดปึ้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ที่การใช้งานแล้วก็การตั้งค่ากล้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเข้าไปเซตตัวนี้ยังไงบ้างครับเริ่มต้นเนาะเข้าไปที่เมนูปุ่มนี้นะครับเข้าไปที่ตัวเมนูแล้วก็ด้านหน้านะครับเราเลื่อนไปที่ตัวนี้นะครับเซตติ้งกล้องสีแดงๆตัวนี้นะครับกดออกมาแล้วก็เข้าไปที่ Shooting Mode ตัวนี้นะครับ Shooting Mode ตัวนี้ Shooting Mode เสร็จก็เลื่อนมาแล้วก็ลงมาที่ด้านล่าง Register Custom Choose Set กดเข้าไปเลยครับเนาะอันเนี้ย Recall Custom Hole 1 Hole 2หมุนเสร็จไว้ละแต่เนี้ยผมจะทำตัวอย่างให้ดู Set Hole 3ตัวนี้กดเข้าไปใน Hole 3นะครับเห็น Shooting Mode เนาะเรากดเข้าไปเลือกได้เลยครับผมใช้เป็น Manual Exposure ก็คือปรับตัวโหมด M นั่นเองตัวนี้โหมด M ลงมาเป็น Aperture เราจะเซตเท่าไหร่ก็ได้ครับก็หลักๆก็เซตไว้กว้างสุดก่อนอาจจะ1หรือ 2.8 หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกลองดูเซตที่1มันแคบสุดได้ที่30 90 f90 ไปที่ f1 นะครับตัวนี้เซตที่ค่า f1 ไว้แล้วก็ Shutter Speed เราเลือกได้นะ50 100หรืออะไรเงี้ยลองปรับดูก็เซตไว้ต่ำๆเลย1:20ต่อมาครับเป็น Drive Mode เป็น Single ก็ได้เป็น Continue ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะครับถ้าถ่ายนกแบบนกบินเราก็จะตั้งเป็น Continue ไว้ก็ง่ายดีต่อมาครับ Exposure Comp หรือ Exposure Compensation นะครับ
ตัวนี้ลองดูว่าจะต้องปรับชดเชยแสงยังไงหรือเปล่าผมไม่ปรับตัวนี้นะ ISO ผมตั้งเป็นออโต้นะครับแล้วก็ measuring mode หรือโหมดการวัดแสงก็ตั้งเลือกได้ multi center spot อะไรเงี้ยได้หมดเลยผมก็ตั้ง multi ไว้เฉลี่ยทั้งภาพเนาะแล้วก็ focus mode นะครับเป็น automatic AF หรือ continuous AF single shot ตัวนี้คือโฟกัสทีเดียวแล้วอยู่เลยนะครับภาพสมมุติ subject เคลื่อนไปไหนเราตัวโฟกัสจะไม่เคลื่อนตามนะครับแต่ถ้าเป็น continue ตัวนี้นะครับ continue ตัวนี้คือถ้าเกิดว่าเรากดโฟกัสที่แบบเลื่อนโฟกัสจะเลื่อนตามเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้นะครับทุกครั้งเนาะตัวนี้ใช้ตัวนี้ออกมาเป็นโฟกัส area เลือกรูปแบบได้นะครับเป็น Y เป็นโซนเป็นเซนเตอร์เป็นสปอตหรืออะไรเงี้ยเลือกตรงนี้ได้หมดเลยผมก็เลือกเป็น Y นะครับแล้วก็ AF tracking sensitivity นะครับ 1-5 ตัวนี้ต่างกันยังไงสมมุติผมยกตัวอย่างจากการถ่ายนกแล้วกันนะครับถ้าเราตั้งที่1มันชื่อว่า lock on เนาะตัวนี้ถ้าเราตั้งไว้ที่ตัว1พอเราโฟกัสที่ตัวนกปุ๊บมันจะยึดนกตัวนั้นเป็นหลักให้ priority กับนกตัวนั้นเป็นหลักมีอะไรตัดหน้ามันจะไม่ค่อยเปลี่ยนวูบวาบนะครับมันจะนิ่งเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันเข้าผิดมันก็จะผิดยาวเลยนะแต่ถ้ามันเข้าถูกมันก็จะถูกยาวเลยตามหลักการเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้มาที่5ตัวนี้ responsive ตัวนี้คือว่าไม่ว่าอะไรตัดหน้าถ้าเรากดครึ่งหนึ่งเพื่อล็อกโฟกัสมันจะจับตัวนั้นเลยอย่างเช่นการถ่ายนกบินผมจะตั้งไว้ที่ตัวนี้พอเราแพนตามเรากดโฟกัสปุ๊บส่วนมากมันจะเข้าที่ตัวนี้อันนี้ก็ต้องไปลองเลือกใช้งานกันดูครับว่าสำหรับภาพถ่ายของเพื่อนเนี่ยใช้ในรูปแบบไหนเนาะผมตั้ง5ไว้ responsive AF on เปิด auto focus นะครับแล้วก็เมื่อตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะครับให้ปรับลงมาที่ register ตัวนี้ register แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกตัวนี้นะครับทีนี้พอจะใช้งานนะครับจะตั้งปุ่มขึ้นมาแล้วก็กลับไปลองดูมันจะมีปุ่มที่เราจะตั้งได้นะมันจะต้องอยู่Operation Customize อยู่ที่สีเหลืองตัวนี้แล้วก็เบอร์3นะครับเข้าไปที่อันบนสุดเลยกดเข้าไปตัวนี้นะครับมันจะมีปุ่มให้ว่า Custom ของตัวกล้องเนี่ยเราจะ Custom ปุ่มไหนบ้างเนาะผมก็ลองดูเลขว่าเราจะเลขปุ่มไหนตอนนี้ที่ผมตั้งไปแล้วคือ F on คือปุ่มหมายเลข2ตรงนี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับปุ่มหมายเลข2ผมตั้งเป็น Recall Custom Hold 2อยู่ที่หมายเลข2ถ้าเราจะตั้งเรากดเข้าไปเลยครับปึ้งเลือกเข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีที่เรียกว่า Hold 1 Hold 2 Hold 3อันนี้เราเลือกได้หมดเลยแล้วแต่เรานะครับเมื่อตั้งเสร็จแล้วปุ๊บออกมาก็กดครึ่งก็ใช้งานได้เลยเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้เนาะซึ่งเอาจริงๆถามว่ามันยากไหมมันก็ต้องงมนิดนึงครับเนาะสำหรับการใช้เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มีอีกรูปแบบหนึ่งคือที่วงแหวนวงล้อด้านบนตัวนี้เห็นไหมครับ1 2 3ตรงนี้เนาะของตัววงแหวนตัวนี้ใช้คล้ายๆกันถ้าใครถนัดหมุนวงแหวนนะครับเข้าไปที่ฟังก์ชันการตั้งค่าเหมือนกันนะครับแล้วก็เลื่อนมาตัวนี้ลงมาที่ shooting mode นะครับแล้วก็ลงมาที่ camera set memory กดเข้าไปจะเห็นที่ด้านบนมี1 2 3 M1 M2 M3 1 2 3ตัวนี้ครับคือค่าที่เราจะเซตนะแต่ว่าก่อนจะใช้งานนะครับเราต้องมาเซตค่าที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ให้เป็นค่านั้นก่อนนะสมมุติว่า 5,000 f4 เนาะISO 400สมมติเปลี่ยน ISO ใหม่เป็น ISO auto แล้วกันเป็น ISO auto นะครับ 5,004 ตรงนี้เนาะเมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปที่ฟังก์ชันตัวนั้นนะครับกดเข้าไปแล้วก็ register ที่สมมุติเป็น3นะครับ 5,000 f4 ที่เบอร์3เนาะเลือกที่เบอร์3นะครับเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยมันจะขึ้นว่า register นะครับคือมันจะจำค่านั้นไว้ที่หมายเลข3ทีนี้ลองมาดูกันออกมาด้านหน้าเราปรับค่าก่อนเป็น f สมมติ f 2.8 นะครับแล้วก็ค่า shutter speed ที่ 1,000 ตามนี้นะทีนี้ตัวนี้มันอยู่ที่โหมด M นะครับให้เราจะปรับเป็นตัวเบอร์3เป็นตัว3เบอร์3ตัวนี้แล้วพอกลับมาดูค่าเห็นไหมครับมันจะเป็น 5,000 f4 ตามค่าที่เราตั้งไว้ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดว่าจะถนัดแบบไหนนะทีนี้ลองดูอย่างนึงสมมุติถ้าเรากดตัวโฮตัวนี้แล้วเราจะปรับ f กับ
เนี่ยมันไม่ไปนะครับทีนี้ถ้าเรากลับมาตั้งที่โหมดเบอร์3เหมือนเดิมนะครับโหมดเบอร์3เราก็ยังปรับได้อยู่นะครับตามแต่ถนัดตัวนี้อันนี้ลองดูปรับกลับมาที่โหมด M อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับว่าจะถนัดใช้งานในรูปแบบไหนนะของตัวกล้องก็มาอธิบายให้ฟังกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งผมว่าฟังก์ชันตัวนี้ครับมันทำให้การทำงานหรือว่าการถ่ายสนุกขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นมากๆเลยทีเดียวเนาะถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรสำหรับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับยินดีมากๆเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมผมมีเปิดสอนนะครับพื้นฐานการถ่ายรูปโดยเป็นการเรียนตัวต่อตัวเลยผมจะพาไปเดินเล่นแล้วเราก็คุยกันมีคำถามอะไรเรื่องพื้นฐานตั้งแต่การใช้กล้องเลยโดยเฉพาะ Sony เนาะว่าการตั้งค่าการใช้กล้องการถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยจะต้องทำอะไรยังไงบ้างก็เป็นการไปเดินคุยกันจะได้ตัวต่อตัวเลยได้ข้อมูลกันอย่างเต็มที่นะครับถ้าใครสนใจข้อมูลอะไรยังไงก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ด้านล่างก็ทักเข้ามาได้เลยครับยินดีมากๆเลยเนาะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย